วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาเบิร์ดสุผู้สุคนครับผมสวัสดีเป็นยังเก่าใหม่ทุกท่านน้ำครับเพราะว่าสิเฮ็ดหยังอยู่กันแล้วแต่เนาะครับเนาะให้มีความสุขหลายๆในการดำเนินชีวิตกันแล้วกันครับผมมื้อนี้มาพบพ่อกันในเช้าวันที่4 มกราคม 2566ครับผมกับผมพ่อน้ำมนต์คนตกปลาหาเห็ดครับมื้อนี้มาพอกันยามมื้อเช้าอยู่ป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขาอำเภอปุณณริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมหลังจากแล้วเวียกแล้วงานกรีดยางพอแต่แล้วครับพี่น้องก็เลยมาเลาะเบิงเห็ดกออีกครับเพื่อเพิ่นหลงเหลือจากดอก2 ดอกพอได้ปนกินเนาะพี่น้องเนาะพอแล้วก็ไปครับพี่น้องไปเลาะเบิงไปเทื่อหมานครับผมไปครับพอแล้วครับพี่น้องหมานอีหลีครับเห็ดแดงกอครับยังบ่เท่าเด้อพี่น้องท้องยังขาวๆอยู่ครับผมโอ้ยสิได้ปนอีหลีเด้อนี่พี่น้องปนกินครับผักเนาะพี่น้องเนาะดอกงามอยู่ครับถือว่างามอยู่ครับเฮ็ดออกขามปีเลยพี่น้องไปครับไปรอเบิ่งอีกครับผมเทื่อหมานเติมกันครับพออีกแล้วครับผมเฮ็ดแดงก็อีกแล้วเอ้ยเบิ่งขาพี่น้องเบิ่งขาสุดยอดเลยครับร้อยหมานอีกแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ผม2 ดอกนี่ปนหนึ่งแหละพี่น้องเดี๋ยวหาเบิ่งโมเพิ่นอีกครับผมพออีกแล้วครับผมดอกที่3แล้วครับเอ้ยดอกก็ยังถือว่างามอยู่ครับสุดยอดเลยครับผมดอกยังงามอยู่ครับดินก็ยังซุ่มอยู่ด้วยครับพี่น้องแต่ว่าเห็ดอยากเป็นเห็ดเลาะเล่มแหละครับช่วงนี้เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับผมพออีกแล้วครับผมถือว่ายังงามอยู่ครับยังเอาได้อยู่ครับใส่ได้อยู่ครับผมมาอีกแล้วครับผมปุ้ยดอกนี้พี่น้องสุดยอดเลยบัดนี้เบิ่งขาพี่น้องเบิ่งขาเห็ดกอออกใหม่ได้นี่พี่น้องผมว่าตอนแรกนึกว่าสิบ่มีให้เก็บนะครับเพราะว่าผมมากรีดยางแล้วก็เลยมาเลาะเบิ่งครับพี่น้องเสื้อผ้าอีหลีครับดอกงามครับผมหาเบิ่งอีกครับไปครับผมใบตองก็ล้นหลายแล้วล่ะครับพี่น้องแต่ว่าดินก็ยังซุ่มอยู่ครับผมย่างไหวกับว่าได้ครับย่านเหยียบเห็ดเพราะว่าสีเพิ่นคือกันแห้งครับบางเทื่อก็ย่างพานไปขากลับมาจังพ่อก็มีครับพี่น้องไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกคมนึงครับเทื่อหมานตื้มกันครับผมไปครับบ่ได้เพิ่มเลยครับพี่น้องเดี๋ยวผ้าคำห้องหน่อยไปฟังนั่นครับผมไปหารถมอไซค์จอดไปฟังนั่นครับอุ้ยพี่ลมเถอะเนาะไปครับขันห่มนี่บ่มีก็เดี๋ยวสิพาไปอีกหม่องหนึงครับพี่น้องครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปอีกป่าหนึ่งครับผมเพราะว่าป่านี่บ่คือแหละครับบ่ได้เพิ่มเลยใส่เสื้อ2 ตัวเลยครับพอดีเพราะว่าออกมาให้มาสวนเมื่อคืนหนาวเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกห่มหนึงครับไปครับพี่น้องครับพี่น้องกระตาหน่อยกระตาหมานผมตอนแรกนึกว่าสิได้ปนเอาไปเอามาเพราะมันสิได้ถ้วยน้อยนึงแล้วบอกครับพี่น้องกระตาน้อยผมนี่หมานเป็นพิเศษไปครับเดี๋ยวพาไปอีกโฮมหนึ่งบัดเทือเด็ดเติมกันครับผมเปลี่ยนโฮมเห็ดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่หมานเห็ดครับพี่น้องหมานอีกอย่างหนึ่งสุดยอดอีหลีเดี๋ยวผมใส่พี่น้องเบิ่งด้วยว่าผมหมานอีหยังแบนเลยพี่น้อง
สงสัยยางหัวแหละครับล้อหน้าผม ดีแต่ว่าบ่ได้ขึ้นผู้เก็บเห็ดขอนพี่น้องขั้นจันนี่ป๊าดได้จอดรถถิ่มไว้แท้ผมมานเห็ดแต่ยางแบนครับพี่น้องระยะทางกับประมาณจากนี่ฮอดหมู่บ้านกับประมาณ3 กิโลครับพี่น้องแต่ว่าเหลืออีกจุดหนึ่งอยู่ครับสิไปเบิ่งเห็ดที่แวะเบิ่งเห็ดสักก่อนจังสีเข้าบ้านครับพี่น้องเอารถไปเปลี่ยนยางสักก่อนแวะเบิ่งเห็ดหรือจังสีเข้าบ้านครับพี่น้องไปครับผมพี่น้องหลังจากที่มาปลาสุดท้ายกับบ่หมานครับ เห็นแต่ห้อยเขาเจ้าเก็บโมเมนว่ามาซากว่าเขา19เด้พี่น้องเพราะว่ายางแบนเนาะพี่น้องเนาะกับแสดงว่ามาซากว่าเขาหลายรอบอยู่ครับหลายรอบรถสรุปแล้วกะสิเป็นโค้งเขาบ้านเลยล่ะครับเพราะว่ามันสวยแล้วแดดก็เริ่มแห้งแล้วครับผมเดี๋ยวสิไปสรุปเพจให้เบิ่งอยู่บ้านกันแล้วกันครับผมไปครับครับพี่น้องมาฮอดบ้านเรียบร้อยครับไปเปลี่ยนยางในรถมาเรียบร้อยนี่ครับเพชรที่ได้มานี่พอได้ปนอยู่ครับอันนี้ดอกงามครับพี่น้องดอกปนก็ได้ถ้วยง่ายๆพุ่นละครับพี่น้องถือว่าหมานอยู่ครับไปให้ไปสวนก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องสรุปแล้วก็ถือว่าหมานอยู่ครับได้ปนหนึ่งแม่น้ำมนต์ว่าสิมาเสื้อไผ่เพิ่นก็เพิ่นรับพาลูกรับแล้วพี่น้องเพิ่นก็ถามหาพ่อแม่พี่น้องอยู่เด้อครับพ่อแม่นว่าบ่ถามถึงแต่ว่ากลับไปน้ำกันบ่ได้เพราะว่าผมมีผู้เอาลูกให้ครับเพิ่นต้องอยู่เลี้ยงน้องน้ำมนต์จังใดก็ขอขอบคุณหลายๆพี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้องหลายๆครับตลอดปี65ที่ผ่านมาที่ให้การติดตามให้กำลังใจทุกๆคอมเมนต์ก็สิตอบซ่าแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับผมมาปีนี้ปี66ก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำแน่เด้อครับขอกำลังใจน้องพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแล้วครับผมเดี๋ยวพ่อกันไม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ